เป็นคำถามมาจากออนไลน์อยู่นะทุกคนนะโอเคครับคำถามนี้ครับแดดแรงแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะมี Her Highness แล้วพี่หลิงมี Your Highness ในใจหรือยังจ๊ะ Oh my gosh อะไรนะคะ เขาถามว่าพี่หลิงมี Your Highness ในใจหรือยังคะมีหรือยัง